สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวนี่วันนี้ผมมีเมนูซอฟๆทำง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยมาฝากคุณผู้ชมเมนูนี้มีชื่อว่าซี่โครงหมูต้มขิงไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับสำหรับซี่โครงหมูต้มขิงเนี่ยครับเริ่มต้นเลยเราก็ต้องมีเนื้อส่วนซี่โครงครับผมแถมให้ด้วยเพราะผมมีหมู3ชั้นผมก็ใส่หมู3ชั้นลงไปเพิ่มเนื้อสัมผัสและความกรุบกรอบเวลากินต่อมานั่นคือเห็ดหอมสดครับคุณผู้ชมนี่เลยอันสุดท้ายนี่เป็นเครื่องปรุงรสให้มีกลิ่นหอมเย้ายวนชวนน่ารับประทานนะครับนั่นก็คือหอมแดงกระเทียมและรากผักชีครับผมต่อมานะครับนี่คือกระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดองนะครับเพิ่มความหอมหวานอมเปรี้ยวเล็กๆนะฮะนี่ครับขิงครับผมชอบขิงอ่อนผมก็เลยใช้ขิงอ่อนถ้าคุณผู้ชมชอบขิงแก่แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะนี่ครับต้นหอมครับหั่นเป็นท่อนเอาไว้แบบนี้และสำหรับเครื่องปรุงรสนะครับนี่นะครับนั่นคือซอสพื้นฐานครับซอสพื้นฐานในสูตรนี้ประกอบไปด้วยน้ำมันหอยน้ำตาลทรายและซอสปรุงรสครับผมต่อมาพริกไทยป่นส่วนผสมครบหมดแล้วไปลงมือทำกันเลยครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกในการทำเมนูกระดูกหมูต้มขิงนะครับไม่ยากครับไม่ยากเอานี่เลยฮะน้ำสต๊อกใส่ลงไปนี่น้ำเปล่าก็ได้ครับคุณผู้ชมใส่ลงไปไม่ทันใจเทให้หมดเลยเทลงไปเลยฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมแดงกระเทียมรากผักชีจริงๆมีอยู่ในน้ำสต๊อกแล้วแต่กลัวไม่เข้มข้นใส่เพิ่มลงไปครับทีนี้ซี่โครงหมูต้มขิงเราก็ต้องใส่ข่าไม่ใช่ใส่ขิงนี่คุณผู้ชมหั่นเป็นแว่นแบบนี้เติมลงไปเกือบจะโดนไล่ออกแล้วเล่นมุกนี้นี่ครับซี่โครงหมูนะฮะแล้วก็ผมแถมอันนี้ให้ด้วยก็คือหมู3ชั้นเป็นความชอบส่วนบุคคลเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะกินเองนะฮะใส่ลงไปเลยซี่โครงหมูนี่คุณผู้ชมสามารถจะเลือกแบบที่มันเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยที่เป็นแบบใบพายพอต้มจนมันเปื่อยนุ่มนะคุณผู้ชมเคี้ยวได้ทั้งกระดูกเลยหลังจากนี้ผมก็จะเปิดไฟแล้วก็ตั้งเคี่ยวไว้ให้มันนุ่มเปื่อยนะฮะเมื่อมันนุ่มเปื่อยได้ที่แล้วค่อยมาปรุงรสรอสักครู่รอให้มันนิ่มก่อนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนื้อหมูกระดูกส่วนใบพายของผมนะครับมันนุ่มเปื่อยได้ที่แล้วส่วนเจ้าตัวหมู3ชั้นก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ละลายในน้ำนะฮะมันนิ่มแล้วกินเข้าไปมันก็จะละลายในปากผมเติมเห็ดหอมลงไปแล้วก็เจ้านี่เลยนี่กระเทียมดองของคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยเติมน้ำกระเทียมดองด้วยนี่ผมบอกได้เลยนะนี่น้ำลายไหลเนี่ยพูดแบบถ้าเกิดทำเมนูนี้ให้คนที่บ้านกินนะไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่านะผมรับรองฟันธงเลยได้มรดกแน่นอนเพราะมันอร่อยและทุกคนจะต้องประทับใจกับเมนูนี้บอกได้เลยเวอร์ไว้ก่อนนิดหน่อยนี่ซอสพื้นฐานครับใส่ลงไปและก็ชิมรสนะฮะชอบเค็มมากก็ใส่เยอะหน่อยนะครับแต่ผมจะใส่บางๆเพราะว่าผมต้องการให้มันเป็นน้ำซุปแบบซดน้ำเจ้าพระคุณเอ้ยพริกไทยป่นครับใส่ลงไปฮะนี่แค่นี้เองเดี๋ยวรอตัวกระเทียมดองนะฮะให้มันรสชาติมันซึมมาก่อนแล้วก็เห็ดหอมร้อยมันสุกแล้วเดี๋ยวจัดเสิร์ฟแป๊บเดียวครับ ค
ลงชามพร้อมซดน้ำแล้ว ขาดก็แต่ต้นหอมสักเล็กน้อย แค่นี้เองครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูซี่โครงหมูต้มขิง ชื่ออาจจะดูธรรมดาแต่ผมบอกคุณผู้ชมได้เลยว่ารสชาตินั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับคุณผู้ชมสูตรดีๆแบบนี้วิธีการทำอาหารที่ดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้รัวๆกดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ